สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชมเหตุการณ์พายุทอร์นาโดที่ได้พัดถล่มเมืองเคอร์ซันของประเทศยูเครนเมื่อวันที่30กันยายนที่ผ่านมานะคะค่ะเป็นพายุลูกใหญ่เลยนะคะหมุนลิ้วๆเลยนะคะแล้วก็ถล่มนะคะในเมืองนี้นะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะแต่ไม่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะคะอาจจะมีแต่ว่าที่เราได้รับข่าวมาไม่มีรายงานค่ะคุณผู้ชมคะมาชมเหตุการณ์ค่ะ